พริกลงไปตำนะคะแล้วถ้าคุณชอบเผ็ดถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะคะพอบุบๆแล้วค่อยเอาไปลงในเนื้อปลานะคะพอแล้วเสร็จแล้วอันนี้คือปลาซิวตัวน้อยๆที่ซื้อมาจากตลาดนะคะเมื่อเช้านี้แกงที่เราตำนะคะผสมกันเลยแบบบ้านๆนะคะไม่ได้ใช้ใบตองแต่ว่าทำเป็นในหม้อนะคะเทลงไปเลยนะคะในหม้อก็มีเรียกว่าใบอะไรอะใบแมงลักนะคะอุ้ยร้อน
ระดับหนึ่ง